ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็เตือนประชาชนในพื้นที่ตอนบนของประเทศค่ะให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เมื่อวานนี้นะคะมีหลายจังหวัดได้รับผลกระทบโดยที่จังหวัดหนองคายฝนตกหนักลมแรงบ้านเรือนเสียหายหลายหลังค่ะนี่คือสภาพท้องฟ้าในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะเมื่อคืนนี้ที่เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงส่งผลให้ต้นประดู่บริเวณริมถนนสายหนองคายพลพิสัยขาออกหักโค่นปิดถนนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันตัดกิ่งก้านและเก็บกวาดเศษต้นประดู่ออกจากถนนโดยใช้เวลานานกว่า30นาทีจึงเปิดให้รถสัญจรไปมาได้พายุลมแรงยังพัดหลังคาบ้านของนายไบเยืองวันชุมชนป่าพร้าวตำบลในเมืองปลิวหายไปด้วยค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดแพร่นะคะเกิดพายุฤดูร้อนมีฝนตกหนักลมแรงและลูกเห็บตกโดยเฉพาะตำบลในเวียงและตำบลป่าแมทอำเภอเมืองแพร่มีบ้านเรือนถูกแรงลมพัดหลังคาสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ป้ายโฆษณาทับอาคารและทรัพย์สินเสียหายมีต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นล้มขวางถนนหลายจุดโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลข1023สายแพร่อำเภอลองมีต้นสักขนาดใหญ่ล้มขวางทางเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนและให้ใช้ทางเบี่ยงชั่วคราวเพื่อเร่งเคลื่อนย้ายต้นสักและยังทำให้กระแสไฟฟ้าดับหลายจุดด้วยค่ะที่จังหวัดลำปางนะคะชาวบ้านบ้านชมพูหลวงและบ้านจอมเมืองหมู่7ช่วยกันตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านบ้านชมพูหลวงกับบ้านลำปางฝั่งตะวันออกตำบลชมพูอำเภอเมืองเพื่อให้รถสัญจรได้ชั่วคราวหลังจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดพายุฝนถล่มนานหลายชั่วโมงพบว่ามีบ้านเรือนชาวบ้านได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ต้นไม้ล้มทับบ้านกระเบื้องหลังคาบ้านถูกลมพายุพัดปลิวเสียหายเบื้องต้นค่ะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ2อำเภอก็คืออำเภอเมืองลำปางและอำเภอเกาะคาทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยวันที่4ถึงวันที่5พฤษภาคมพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วหลายจังหวัดเลยนะคะโดยวันที่5ถึงวันที่7พฤษภาคมนี้บริเวณที่เกิดพายุฤดูร้อนจะเพิ่มมากขึ้นและครอบคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงเวลาวันและเวลาดังกล่าวด้วยนะคะวันที่5ถึงวันที่7พฤษภาคมค่ะ